Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสำคัญนะคะที่ผู้หญิงเราหลายๆคนต้องเจอก็คือเรื่องวัยหมดประจำเดือนค่ะเราจะอ้างอิงจากหนังสือ The New Menopause ของคุณหมอ Mary Claire Harver กันเป็นหลักนะคะรู้ไหมคะว่าภายในปี 2020 เนี่ยคาดกันว่าจะมีผู้หญิงทั่วโลกที่เข้าสู่วัยนี้ถึง 1.2 พันล้านคนเลยนะคะเยอะมากแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าหลายคนยังรู้สึกเหมือนเคว้งคว้างต้องรับมือกับอาการต่างๆแบบลำพังหรือบางทีก็เหมือนถูกบุคลากรทางการแพทย์มองข้ามไปใช่ครับที่น่าสนใจคือหนังสือเล่มนี้เขาชี้ว่าปัญหามันไม่ใช่แค่เรื่องร้อนวูบวาบหรือว่าเหงื่อออกตอนกลางคืนอย่างที่เราเข้าใจกันทั่วๆไปนะครับแต่อาการมันหลากหลายกว่านั้นมากเลยครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งในหนังสือนะคือเขาเชื่อมโยงอาการที่แบบคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยเช่นไหล่ติดปวดตามข้อหรือว่าหูคันก็มีครับหาหูคันเนี่ยนะคะครับเขาบอกว่าอาจจะมีรากฐานมาจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในช่วงนี้ได้เหมือนกันคือมันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยครับว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะโหไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าอาการแปลกๆแบบนี้ก็อาจจะเกี่ยวด้วยมีหน้าล่ะค่ะผู้หญิงหลายคนถึงรู้สึกว่าไปหาหมอแล้วทำไมเหมือนไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วในหนังสือเขาอธิบายไหมคะว่าทำไมมันถึงมีความเข้าใจผิดหรือว่าการดูแลที่ไม่พอแบบนี้เกิดขึ้นหนังสือชี้ไปที่ประมาณ3 สาเหตุหลักๆครับอย่างแรกเลยก็คือการขาดความตระหนักรู้ครับคือทั้งในหมู่ผู้หญิงเองแล้วก็แพทย์ด้วยเกี่ยวกับอาการที่มันหลากหลายมากๆเนี่ยแหละครับค่ะ2ก็คือการฝึกอบรมในโรงเรียนแพทย์ครับที่อาจจะยังให้เวลากับหัวข้อวัยหมดประจำเดือนเนี่ยไม่ได้ลงลึกมากพอและ3ก็คือนิยามของความชราที่ไม่ครอบคลุมคือมักจะไปผูกกับอายุตามปีปฏิทินใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่หนังสือเขาเน้นว่าอายุของรังไข่เนี่ยสำคัญกว่ามากเพราะมันเสื่อมเร็วกว่าอวัยวะอื่นๆทั้ง2 เท่าเนี่ยครับอ๋อเข้าใจเลยค่ะพอเป็นแบบนี้ผู้หญิงหลายคนก็เลยอาจจะรู้สึกเหมือนถูกปัดตกไปไม่ได้รับการวินิจฉัยที่ตรงจุดจริงๆแล้วใน The New Menopause เขามีเครื่องมือหรือว่าคำแนะนำอะไรที่แบบเป็นรูปธรรมให้เราเอาไปใช้ได้บ้างไหมคะมีครับอันนี้เป็นจุดแข็งของหนังสือเล่มนี้เลยนะผมว่าคือเขาให้ความรู้ที่เอาไปใช้ได้จริงครับมีเหมือนเป็น tool kit เลยเป็นชุดเครื่องมือพร้อมกับกลยุทธ์จัดการอาการต่างๆแล้วก็มีแบบประเมินอาการด้วยครับที่เรียกว่า Green Scale Green Scale ครับให้เราลองประเมินตัวเองเบื้องต้นได้ก่อนที่จะไปพบคุณหมอซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเตรียมข้อมูลแล้วก็สื่อสารกับคุณหมอได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับโอ้โหการมีเครื่องมือช่วยแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกมีพลังในการดูแลตัวเองมากขึ้นเยอะเลยนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาการงั้นประเด็นเรื่องฮอร์โมนทดแทนหรือ MHT ที่หนังสือพูดถึงก็น่าจะเกี่ยวกับความเข้าใจผิดพวกนี้ด้วยหรือเปล่าคะเห็นว่าเป็นเรื่องที่หลายคนยังกังวลกันอยู่ถูกต้องเลยครับหนังสือให้ข้อมูลเรื่องการบำบัดด้วยฮอร์โมนทดแทน Menopausal Hormone Therapy MHT เนี่ยละเอียดมากครับไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยแล้วก็ความเข้าใจผิดเรื่องความเสี่ยงโดยเฉพาะที่ไปเชื่อมโยงกับมะเร็งเต้านมใช่ค่ะเรื่องนี้คนกลัวกันมากครับซึ่งจริงๆมันเกิดจากการตีความข้อมูลงานวิจัยเก่าๆอันนึงคือ WHI ที่มันคลาดเคลื่อนไปแล้วก็ถูกสื่อขยายความจนดูน่ากลัวเกินจริงไปหน่อยหนังสือเขาเน้นย้ำเรื่องสมมุติฐานด้านเวลา timing hypothesis ครับอันนี้สำคัญมากสมมุติฐานด้านเวลามันคืออะไรเหรอคะแล้วทำไมถึงสำคัญคะคือมันเป็นแนวคิดที่ว่าการเริ่ม MHT เนี่ยถ้าเริ่มในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะโดยเฉพาะในช่วง10 ปีแรกหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปแล้วหรือว่าช่วงอายุประมาณ 50-59 ปีการเริ่มในช่วงนี้ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงจะต่ำนะครับแต่ยังให้ประโยชน์สูงสุดด้วยโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันโรคหัวใจและก็สมองครับอ๋อเหมือนเป็นช่วงเวลาทองประมาณนั้นเลยครับเหมือนเป็นหน้าต่างโอกาสทองครับหนังสืออธิบายว่า MHT เนี่ยเป็นการรักษาที่ค่อนข้างตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับอาการวัยหมดประจำเดือนหลายๆอย่างเลยไม่ใช่แค่เรื่องร้อนวูบวาบนะแต่รวมถึงเรื่องการนอนหลับอารมณ์หรือว่าสุขภาพช่องคลอดด้วยครับ
ฟังดูแล้ว MHT มีประโยชน์มากกว่าที่เคยเข้าใจกันเยอะเลยนะคะแต่ถึงหนังสือจะบอกแบบนั้นความเชื่อเดิมๆเรื่องความเสี่ยงมันก็ยังฝังใจคนอยู่เยอะแล้วหนังสือเขามีคำแนะนำเรื่องการชั่งน้ำหนักความเสี่ยงกับประโยชน์ส่วนบุคคลยังไงบ้างคะหนังสือเน้นย้ำเลยครับว่าการตัดสินใจเรื่อง MHT เนี่ยต้องเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆคือต้องพิจารณาร่วมกับคุณหมอดูประวัติสุขภาพความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ความรุนแรงของอาการของแต่ละคนไปครับแล้วนอกเหนือจาก MHT นะครับหนังสือก็ยังให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วย เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวค่ะ เช่นความเสี่ยงเรื่องโรคกระดูกพรุนเขาก็แนะนำให้ตรวจ DXA สแกนที่เป็นการเอ็กซเรย์ดูความหนาแน่นกระดูกใช่ไหมคะใช่ครับเป็นเอ็กซเรย์พลังงานต่ำเพื่อดูความหนาแน่นของกระดูกเพราะว่าพอหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยกระดูกจะบางลงได้ง่ายเสี่ยงหักง่ายขึ้นครับเข้าใจค่ะก็คือตรวจเพื่อให้รู้ความเสี่ยงแต่เนิ่นๆครับผมรวมถึงความเสี่ยงเรื่องภาวะดื้ออินซูลินด้วยที่อาจจะนำไปสู่เบาหวานโรคหัวใจได้อันนี้ก็แนะนำการตรวจ HOMIR เพื่อประเมินแล้วก็ยังมีคำแนะนำเรื่องโภชนาการด้วยครับเน้นอาหารต้านการอักเสบการออกกำลังกายโดยเฉพาะเวทเทรนนิ่งการฝึกด้วยน้ำหนักนี่เองใช่ครับสำคัญมากในการรักษามวลกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกที่มันมักจะลดลงตามวัยหรือที่เรียกว่าซาโครพีเนียครับรวมถึงมีเทคนิคปรับพฤติกรรมเพื่อการนอนที่ดีขึ้นด้วยเรียกว่าครอบคลุมมากๆข้อมูลนี้ครอบคลุมจริงๆนะคะตั้งแต่เรื่องฮอร์โมนการตรวจไปจนถึงไลฟ์สไตล์เลยแถมยังเจาะลึกไปถึงอาการเฉพาะทางอื่นๆอีกอย่างเรื่องปัญหาผิวหนังผมร่วงหรือว่าภาวะซึมเศร้าหรือแม้แต่ที่ดูแปลกๆอย่างอาการแสบร้อนในปาก burning mouth syndrome ก็มีอธิบายกลไกที่เป็นไปได้ไว้ด้วยนะคะเนี่ยอ่านแล้วน่าจะช่วยให้เราเข้าใจร่างกายตัวเองในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางให้เราได้เลยสรุปแล้วนะคะหนังสือ The New Menopause เนี่ยไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเฉยๆแต่เหมือนเป็นคู่มือเลยที่มอบพลังให้ผู้หญิงเราเข้าใจแล้วก็พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ได้อย่างมั่นใจค่ะใครที่กำลังอยู่ในช่วงวัยนี้หรือว่าอยากเตรียมตัวหรือแม้แต่คนรอบข้างนะคะที่อยากจะเข้าใจผู้หญิงที่รักมากขึ้นเนี่ยการหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะก็ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนด้วยที่เขาตั้งใจสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องนี้มากๆค่ะครับแล้วก็อยากจะฝากให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นและก็กล้าที่จะพูดคุยเรื่องวัยหมดประจำเดือนกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นไม่มองว่าเป็นเรื่องน่าอายหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่พูดไม่ได้มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้หญิงแต่ละคนยังไงบ้างแล้วก็คนรอบข้างด้วยแล้วมันอาจจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในมาตรฐานการดูแลสุขภาพของผู้หญิงในภาพรวมได้ยังไงบ้างนะครับน่าคิดมากๆเลยค่ะท่านใดที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับวัยหมดประจำเดือนที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะคะเราอยากฟังมุมมองที่หลากหลายมากๆค่ะสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาคุยกันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจจากในหนังสือนะครับหวังว่าจะช่วยจุดประกายความสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมกันครับ